เมื่อเราเอ่ยคำว่าอิสรภาพหลายคนอาจนึกถึงเพียงแต่อิสรภาพภายนอกคือการไม่มีใครบังคับไม่มีใครจูงใจไม่มีใครควบคุมเราได้แต่ในทางธรรมนั้นพระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าอิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้อยู่ภายนอกแต่อยู่ในใจเรานี่เองและหัวใจของอิสรภาพนั้นก็คือสติตอนที่1ไม่มีสติใจไม่มีอิสระเมื่อใจของเราไม่มีสติใจก็จะถูกอารมณ์ครอบงำโดยไม่รู้ตัวใครพูดคำหนึ่งเราก็โกรธเห็นสิ่งหนึ่งก็อยากได้ยินเสียงหนึ่งก็เศร้าอารมณ์ภายนอกเพียงกระทบใจใจเราก็ไหวตามทันทีเหมือนใบไม้แห้งที่ปลิวไปตามลมเราคิดว่าเรามีอิสระแต่แท้จริงใจเราถูกอารมณ์จูงอยู่ทุกขณะบางครั้งถูกโกรธลากไปบางครั้งถูกความอยากผลักไปบางครั้งถูกความกลัวบีบไว้นั่นแหละไม่มีสติก็ไม่มีอิสรภาพตอนที่2สติคือแสงสว่างแห่งการรู้เท่าทันสติคือความระลึกรู้ตัวรู้ว่ากำลังคิดรู้ว่ากำลังพูดรู้ว่ากำลังทำรู้ว่าอารมณ์กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในใจเมื่อมีสติเราไม่ใช่คนถูกกระตุ้นแต่กลายเป็นผู้รู้เราจะเห็นว่าโกรธเกิดขึ้นในใจเราแต่เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนโกรธเราจะเห็นว่าความอยากผุดขึ้นมาแต่เราไม่จำเป็นต้องกลายเป็นคนอยากเพียงแค่มีสติรู้ทันเราก็เริ่มมีช่องว่างระหว่างใจกับอารมณ์และในช่องว่างนั้นเองคือพื้นที่แห่งอิสรภาพตอนที่3สติปลดปล่อยใจให้เป็นอิสระอิสรภาพของใจไม่ใช่การหนีจากอารมณ์แต่คือการเห็นอารมณ์โดยไม่เข้าไปเป็นเห็นโกรธก็รู้ว่านี่คือโกรธเห็นอยากก็รู้ว่านี่คืออยากเห็นกลัวก็รู้ว่านี่คือกลัวเรารู้เฉยๆโดยไม่ต้องผลักไม่ต้องยึดไม่ต้องดันไม่ต้องหนีเมื่อเรารู้แบบนี้ได้เรื่อยๆใจจะเริ่มสงบโปร่งเบาอารมณ์ยังเกิดแต่ใจไม่ถูกลากไปความทุกข์ยังมีแต่ใจไม่จมอยู่ในทุกข์นั้นนั่นแหละคืออิสรภาพที่แท้จริงของใจเป็นอิสรภาพที่ไม่มีใครให้ไม่มีใครพรากเพราะมันเกิดจากการรู้เท่าทันของตนเองตอนที่4ฝึกอย่างไรให้มีสติการมีสติไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยเราฝึกได้ในชีวิตประจำวันขณะเดินก็รู้ว่าเดินขณะยกมือก็รู้ว่ายกขณะคิดก็รู้ว่าคิดขณะพูดก็รู้ว่าพูดไม่ต้องบังคับให้จิตนิ่งไม่ต้องทำให้จิตว่างแค่รู้ว่าตอนนี้ใจเรากำลังเป็นอย่างไรเริ่มต้นด้วยช่วงสั้นๆเช่นขณะล้างจานขณะดื่มน้ำขณะฟังเสียงแค่รู้ว่ากำลังฟังเสียงแค่นั้นก็เป็นสติแล้วเมื่อสติค่อยๆเติบโตใจเราจะเริ่มมีที่พึ่งในตัวเองไม่ต้องรอให้สถานการณ์ดีขึ้นเพราะความสงบอยู่ตรงการรู้นั่นเองตอนที่5สติคืออิสรภาพจากภายในที่สุดเราจะเข้าใจว่าสติไม่ใช่เพียงเครื่องมือให้ใจสงบแต่คือประตูแห่งอิสรภาพเพราะเมื่อใจมีสติเราจะไม่เป็นทาสของความคิดไม่เป็นเหยื่อของอารมณ์ไม่เป็นผู้ถูกชีวิตลากไปมาแต่จะเป็นผู้รู้ผู้เห็นผู้เข้าใจตามจริง